กลับเข้ามาช่วง Business Hard Talk นะครับเรายังคงเกาะติดสถานการณ์ความมั่นใจของนักลงทุนอย่างที่ผมและคุณมิ้วได้เรียนให้คุณผู้ชมทราบเบื้องต้นไปก่อนแล้วว่าณขณะนี้ดูเหมือนว่าความมั่นใจของนักลงทุนจะมากขึ้นความกังวลใจจะคลายลงในช่วงนี้เดี๋ยวเราจะมีแขกรับเชิญมาสนทนาด้วยแต่ยังมีอีก2ท่านใช่ไหมครับใช่ค่ะที่ท่านออกมาแสดงความเห็นนะคะหลังจากศาลวินิจฉัยแล้วกรณีอนาคตใหม่นะคะโดยท่านแรกท่านเป็นประธานกลุ่มอุตสาหกรรมมหาสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยและอีกท่านนะคะท่านเป็นรองประธานกรรมการสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยไปฟังมุมมองของทั้ง2ท่านต่อคดีนี้แล้วก็มุมมองต่อเศรษฐกิจไทยจากนี้ไปค่ะถามว่าการเมืองเกี่ยวข้องกับเรื่องเศรษฐกิจในประเทศไหมก็มีส่วนพอสมควรเพราะว่าทุกอย่างเนี่ยนาทีนี้ต้องอาศัยเรื่องของการเมืองแล้วก็ภาครัฐขับเคลื่อนการเมืองกับเศรษฐกิจมันคนละเรื่องกันนะครับแล้วจริงการเมืองเป็นเรื่องการเมืองนะครับถูกผิดก็เป็นเรื่องกฎหมายนะครับกฎหมายคิดมายังไงมันก็ต้องยอมรับเคารพกฎหมายกันนะครับครับหัวใจสำคัญนั่นแหละครับที่ดร.พจน์ได้บอกเอาไว้หัวใจสำคัญที่สุดคือการเคารพกฎหมายถูกผิดไปว่ากันแต่ว่าถึงอย่างไรก็ตามความมั่นใจหรือความกังวลใจมันขึ้นอยู่กับกฎหมายหรือขึ้นอยู่กับความถูกผิดทั้งหมดหรือไม่ขึ้นอยู่กับอารมณ์หรือเปล่าเราจะไปพูดคุยกับแขกรับเชิญกันครับเราจะอยู่กับดร.พิพัฒน์เหลืองนฤมิตชัยนะครับผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการบริษัทเงินทุนหลักทรัพย์พัฒระครับสวัสดีค่ะดร.คะครับสวัสดีครับครับคะคำถามแรกเลยขอก่อนเลยหลังจากศาลตัดสินไม่ยุบอนาคตใหม่นี้นะคะมีผลต่อความเชื่อมั่นนักลงทุนในบ้านเรายังไงบ้างอะคะครับผมคิดว่าคดีนี้คนอาจจะไม่ค่อยลุ้นกันนะครับคืออาจจะไม่ได้มีผลกระทบเท่าไหร่ผมว่าคนลุ้นคดีถัดไปมากกว่าป่ะฮะเกี่ยวกับเงินกู้นะคือเหมือนกับว่าถ้าพิจารณาดูรูปคดีดูจากผู้สันทัดกรณีที่ออกมาก่อนหน้าคดีจะมีคำวินิจฉัยเนี่ยก็ดูเหมือนว่าคดีจะไม่ได้มีความรุนแรงถึงขนาดยุบมาก่อนถูกไหมฮะหรือถ้าคือต้องอธิบายนิดนึงก็คือวันนี้ที่ศาลเพิ่งตัดสินไปใช่ไหมเป็นคดีคำร้องเรื่องล้มล้างการปกครองล้มล้างการปกครองซึ่งผมเข้าใจว่าอันเนี้ยตั้งแต่ต้นก็คนก็คงรู้สึกว่ามันแปลกๆอยู่แล้วตั้งในเรื่องของคำร้องใช่ไหมแต่ว่าสิ่งที่หลายๆคนเฝ้าดูอยู่น่าจะเป็นคดีถัดไปก็คือคดีเงินกู้พักใช่ไหมครับแต่ซึ่งอันนี้วันนี้ออกมาอาจจะไม่ได้กระทบอะไรเท่าไหร่แต่ทางด้านของสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวของประธานสภาหรือว่าตัวของสมาชิกก็บอกกันว่ากรณีการไม่ยุบพรรคอนาคตใหม่จากการวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญวันนี้เนี่ยทำให้สถานการณ์ความมั่นใจของนักลงทุนเนี่ยคลี่คลายขึ้นแล้วก็สามารถที่จะทำให้นักลงทุนกลับมาลงทุนได้มากขึ้นอันนี้มีผลจริงไหมครับอย่างที่เรียนผมคิดว่าวันนี้คนยังไม่ได้รู้สึกเปลี่ยนอะไรไปครับแต่คนน่าจะจับตาดูคดีถัดไปมากกว่าแล้วก็เชื่อว่าการลงทุนเนี่ยมี2รูปแบบใช่ไหมครับประเด็นแรกคือความมั่นใจของนักลงทุนในตลาดหลักทรัพย์เรื่องหนึ่งแล้วก็ความมั่นใจของนักลงทุนที่ลงทุนจริงๆอีกเรื่องหนึ่งใช่ไหมครับซึ่งภาพ2แบบนี้ก็อาจจะมีความเห็นที่มองกันคนละปัจจัยหรือมองคนละประเด็นใช่ไหมครับถ้าเกิดใครลงทุนในระยะยาวก็ก่อนจะตัดสินใจก็ต้องมีความมั่นใจเรื่องของนโยบายต่างๆแต่ว่าการลงทุนในตลาดหลักทรัพย์ก็อาจจะอ่อนไหวหรือว่าเปลี่ยนไปตามกระแสหรือข่าวได้มากกว่าครับดร.ทีนี้ถ้าถามในมุมของการลงทุนนะคะต่อภาพรวมการเมืองเสถียรภาพของการเมืองบ้านเรามีผลต่อการตัดสินใจของนักลงทุนในปีนี้ไหมคะโดยเฉพาะปีนี้เลยดร.คิดว่ามีนะครับยังไงก็คงต้องมองในแง่ของเสถียรภาพแล้วก็ความต่อเนื่องในการผลักดันประเด็นต่างๆนะครับเพราะว่าอย่างที่เราเห็นนะครับการเมืองบ้านเราเนี่ยก็อาจจะคุ้นชินกับการมีความไม่แน่นอนหรือว่ามีช่องว่างเรื่องของการเมืองแล้วก็เรื่องของคำถามที่จะเกิดขึ้นเกี่ยวกับความต่อเนื่องเชิงนโยบายอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นความเสี่ยงที่จะมากระทบต่อเสถียรภาพของรัฐบาลหรือว่าความต่อเนื่องของนโยบายก็จะมีผลต่อความมั่นใจของนักลงทุนนะครับอย่างตอนนี้นะฮะถ้าเรื่องการยุบพรรคอนาคตใหม่ยังไม่ได้อยู่ในความกังวลของนักลงทุนโดยเฉพาะอย่างยิ่งนักลงทุนในตลาดหลักทรัพย์อาจจะมองไปถึงคดีต่อไปคดีเงินกู้พรรคหรืออะไรถ้าจะให้ดร.จัดเนี่ยอะไรที่เป็นความกังวลใจสูงสุดเลยตอนนี้1 2 3 4 5ของนักลงทุนครับจริงๆผมว่า1คือน่าจะเป็นเรื่องของประเด็นเรื่องของเสถียรภาพทางเศรษฐกิจภาพใหญ่ใช่ไหมฮะว่าสรุปแล้วภาพเศรษฐกิจจะเป็นยังไงเพราะวันนี้
สิ่งที่นักลงทุนโดยเฉพาะนักลงทุนในตลาดหลักทรัพย์กังวลเนี่ยก็คือเรื่องของกำไรของบริษัทจดทะเบียนใช่ไหมฮะว่าถ้าแนวโน้มเศรษฐกิจเนี่ยมันยังไม่มีความฟื้นตัวหรือว่าไม่มีนโยบายที่จะเข้ามาดูแลประเด็นปัญหาเศรษฐกิจที่อาจจะมีความเสี่ยงด้านต่ำเพิ่มขึ้นอีกเนี่ยเพราะความมั่นใจอันนั้นเป็นอันดับหนึ่งเลยว่าภาวะเศรษฐกิจเป็นยังไงนะฮะแล้วมองจากข้ามไปจากภาวะเศรษฐกิจเนี่ยผมว่าการเมืองก็จะมีประเด็นที่จะมีความสำคัญมากขึ้นเรื่อยๆนะฮะแล้วก็เชื่อว่าถ้ากระทบเฉพาะพรรคอนาคตใหม่หรือประเด็นเรื่องของการยุบพรรคโดยตัวมันเองเนี่ยผมเข้าใจว่าอาจจะกระทบต่อความมั่นใจของนักลงทุนเนี่ยไม่มากนะครับแต่ถ้ามันมีเหตุการณ์ที่ต่อเนื่องเช่นเมื่อยุบไปแล้วไปสร้างสถานการณ์อื่นๆที่จะนำไปสู่ความไม่มั่นคงไม่มั่นใจต่อเรื่องของเสถียรภาพของรัฐบาลผมว่าตรงนี้จะกระทบกับความมั่นใจของนักลงทุนเพิ่มมากขึ้นแล้วตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยคีย์แมนของอนาคตใหม่เองบางครั้งก็มีท่าทีเหมือนจะปลุกคนมาลงบนถนนบางครั้งก็มีท่าทีเหมือนจะปลุกคนมาชนกับรัฐบาลเนี่ยช่วงที่ผ่านมานักลงทุนในตลาดหลักทรัพย์เขามองสถานการณ์นี้ด้วยความห่วงใยไหมครับผมว่ามองด้วยความห่วงใยนะครับเพราะว่าอย่างที่เราเห็นเนี่ย10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราเห็นภาพที่คล้ายๆกันแบบนี้2-3 ครั้งใช่ไหมครับไม่ว่าจะเป็นการอุ่นเครื่องทางการเมืองแล้วภาวะเมื่อเครื่องอุ่นถึงได้ที่เนี่ยนะครับพอมันมีกระแสที่มันสามารถจุดติดปุ๊บเนี่ยมันก็นำไปสู่ประเด็นทางการเมืองได้เสมอเพราะฉะนั้นอย่างเช่นเราเห็นในช่วงปลายปีที่แล้วนะครับเพื่อมีประเด็นเรื่องของคดียุบพรรคเข้ามาเนี่ยนะครับเราก็เห็นก็ทำให้นักลงทุนหลายคนก็เป็นกระแสหนึ่งที่นักลงทุนเริ่มกังวลแล้วก็มีการตั้งคำถามเข้ามาว่ามันจะกลับไปรีพีทคล้ายๆกับประวัติศาสตร์การเมืองไทยที่เกิดขึ้นมาในช่วง10 ปีที่ผ่านมาหรือไม่ดร.งั้นถ้าถามแบบนี้ว่าการขับเคลื่อนการเมืองของพรรคอนาคตใหม่จะถูกจับจ้องจากนักลงทุนมากกว่าพรรคการเมืองอื่นๆไหมคะผมคิดว่าอาจจะไม่ได้ถึงขนาดนั้นนะครับผมคิดว่าประเด็นปัญหาก็คือว่าประเด็นที่จะทำให้ประชาชนรู้สึกหรือว่าจะทำให้สถานการณ์จุดติดเนี่ยผมว่ามันน่ากังวลคือถ้ามันมีสถานการณ์ที่ทำให้คนรู้สึกว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมหนักๆใช่ไหมครับซึ่งตัวนั้นเนี่ยผมว่าแล้วแต่นะครับตอนนี้ผมว่ามันก็อาจจะค่อนข้างอ่อนไหวทางในเรื่องของการเมืองนะครับเพราะแต่ละฝั่งก็อาจจะมีความเห็นไม่ตรงกันเพราะฉะนั้นสิ่งที่อาจจะต้องระมัดระวังก็คือว่าถ้าเหตุการณ์สถานการณ์ทางการเมืองเนี่ยนำไปสู่สถานการณ์ที่ทำให้เกิดเหตุการณ์อื่นๆตามขึ้นมานะครับแล้วก็จะนำไปสู่ความไม่มั่นใจของนักลงทุนเนี่ยตรงนั้นต้องเริ่มระมัดระวังว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับถ้าอย่างนั้นก็ต้องจับตามองข้ามไปอีกไม่กี่วันข้างหน้าที่จะเข้าสู่เดือนกุมภาพันธ์ด้วยสิครับเพราะว่าอาจจะมีการอภิปรายไม่ไว้วางใจซึ่งเขาว่ากันว่านำไปสู่เป็นไปได้ก็คือนำไปสู่การปรับคณะรัฐมนตรีครั้งใหญ่อีกครั้งหนึ่งก็เป็นไปได้นะครับแล้วก็แต่ว่าผมเชื่อว่าทุกวันนี้สถานการณ์ในสภาเนี่ยก็อาจจะมีความปลอดภัยเพิ่มมากขึ้นนะครับเมื่อเทียบกับเมื่อสัก6 หรือ 12 เดือนที่แล้วนะครับที่มันมีปริ่มน้ำมากกว่านี้นะครับสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยโอกาสที่จะนำไปสู่เหตุการณ์ใหญ่ๆอย่างเช่นรัฐบาลไม่สามารถอยู่ได้เนี่ยอาจจะมีโอกาสน้อยลงแต่ว่าก็ต้องไปมองในแง่ของการปรับคณะรัฐมนตรีนะครับว่าเรื่องของนโยบายมีการสืบเนื่องกันหรือไม่แล้วคุณภาพของเรื่องของนโยบายต่างๆจะเป็นอย่างไรครับผมคิดว่าในแง่ของการลงทุนต่างๆเนี่ยน่าจะมองว่ากระทบต่อธุรกิจกระทบต่อภาพรวมทางเศรษฐกิจแล้วก็กระทบต่อกำไรของบริษัทอย่างไรดร.คะนอกจากมุมมองทางการเมืองแล้วค่ะการลงทุนปีนี้ทิศทางเศรษฐกิจไทยมีปัจจัยไหนที่น่าห่วงเป็นพิเศษไหมคะผมมอง2-3 เรื่องนะครับประเด็นแรกเนี่ยคือภาวะเศรษฐกิจต่างประเทศเลยนะครับว่าอย่างที่เราเห็นเมื่อปีที่แล้วนะครับการส่งออกเนี่ยชะลอลงใช่ไหมครับติดลบทำให้การผลิตชะลอลงนำไปสู่การปิดโรงงานการเลิกจ้างงานต่างๆเนี่ยทำให้รายได้นอกภาคเกษตรเนี่ยมีปัญหาอยู่แล้วนะครับปีนี้ที่เราจะต้องจับตาดูก็คือว่าการส่งออกเนี่ยกระเตื้องดีขึ้นหรือไม่นะครับหรือว่ายังมีโมเมนตัมที่แย่ลงข่าวดีก็คือว่าข้างนอกประเทศเรานะครับเราเริ่มเห็นสัญญาณที่มันเหมือนจะ bottoming out ก็คือน่าจะกำลังผ่านจุดสุดต่ำสุดลงไปงั้นภาพข้างนอกเนี่ยเราเริ่มเห็นตัวเลขส่งออกเช่นไต้หวันจีนเกาหลีอะไรเงี้ยครับเริ่มมีสัญญาณดีขึ้นของไทยยังอาจจะไม่ชัดเจนขนาดนั้นนะครับงั้นคำถามก็คือส่งออกดีขึ้นไหมแล้วจะมากระทบเรื่องของการจ้างงานโดยเฉพาะยิ่งการจ้างงานภาคอุตสาหกรรมอย่างไรนะครับประเด็นที่2คือภาคเกษตรนะครับอย่างที่เราเห็นคือภาวะภัยแล้งเนี่ยก็เริ่มเป็นประเด็นที่หลายคน
จับตามองนะครับเพราะมันกระทบเรื่องของรายได้ภาคเกษตรด้วยนะครับแล้วก็กระทบคนหมู่มากของประเทศแล้วนำไปสู่เรื่องของอุปสงค์ในประเทศด้วยนะครับประเด็นที่2นี้ผมว่าก็เป็นประเด็นที่สำคัญประเด็นที่3คือเรื่องของการปล่อยเงินกู้นะครับจากภาคธนาคารเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจซึ่งเราเริ่มเห็นสัญญาณว่าธนาคารเนี่ยมีโลดโกรธหรือว่าการปล่อยกู้เนี่ยที่ชะลอลงก็ทำให้สิ่งที่จะเข้าไปจุดให้เศรษฐกิจมันหมุนต่อได้เร็วขึ้นเนี่ยดูเหมือนมีแนวโน้มชะลอลงนะครับแล้วก็ประเด็นที่4ผมว่าคือประเด็นการเมืองเนี่ยครับว่าการเมืองเนี่ยจะมากระทบเรื่องของความมั่นใจเรื่องของสภาพของการลงทุนแล้วก็เซนติเมนต์ของนักลงทุนอย่างไรครับครับเอาละครับนะครับก็ขอบคุณมากนะครับขอบคุณนะคะดร.พิพัฒน์ เหลืองนฤมิตชัยค่ะพูดถึงประเด็นไม่ว่าจะเป็นมุมมองต่อการเมืองมุมมองต่อเศรษฐกิจที่แน่ๆการเมืองมีผลแหละมีผลแต่จะไม่บานปลายถ้าไม่มีใครลงถนนแล้วเกิดความวุ่นวายลามไปเรื่อยคือถ้าฟังจากที่ดร.พิพัฒน์ว่านะฮะก็สังคมไทยมีสติมากขึ้นกรณีของเรื่องการถูกล้มล้างถูกร้องเรียนว่าล้มล้างการปกครองของพรรคอนาคตใหม่เนี่ยไม่ได้ส่งผลกระทบอะไรเลยตลาดหลักทรัพย์นักลงทุนในตลาดหลักทรัพย์เองก็เหมือนกับเก่งข้อสอบล่วงหน้าไว้แล้วว่าคงจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นสิ่งที่เขามองก็คือเขามองไปข้างหน้าว่าคดีทั้งเงินกู้พรรคคดีสารพัดอย่างที่จ่ออยู่เกิดจากการกระทำของตัวของพรรคอนาคตใหม่เองอาจจะน่ากลัวกว่าแต่สุดท้ายแล้วครับกลับมาที่สภาวะเศรษฐกิจนั่นแหละครับก็เป็นเรื่องที่น่ากังวลที่สุดนะฮะนั่นก็เป็นภาวะที่จะเข้ามาเพื่อกระทบกับเศรษฐกิจของบ้านเรา